ดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงก็มีโอกาสมาเที่ยวชมพระธาตุเรืองรองครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศสวยมากครับเพื่อนๆมาชมกันเลยครับตอนนี้ก็ตอนเที่ยงครับแดดก็จะร้อนหน่อยครับแต่บรรยากาศสวยครับสวยงามมากเลยครับมึงหันหน้ามาหาจุดดิไม่งั้นมึงคุมใหญ่ถ่ายทีนะมึงก็เบาเอาพระนอนองค์ใหญ่ครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับก็ถ่ายรูปขอถ่ายรูปหมู่หน่อยสวยนะยืนตรงลองมุมนี้มาตรงนี้หน่อยเวลาเป็นภาพเป็นยังไงขอภาพแป๊บเนี่ยด้านนั้นไม่หล่อวะไม่ได้คุยนะโยมไม่หล่อก็จริงหรอกแต่เนี่ยเดินอีกปีเพิ่งจะเข้าข้าวทีเนี่ยไม่ได้คุยนะเดินผ่านหน้าแม่ไม้น้ำลายไหลแปะกระโถนเลยจะบอกไม่ใช่เขาหลงนะเขาจะอ้วกเพราะฉันไม่อาบน้ำอ้าวไหนล่ะพระที่ไปเรียกมากินที่โยนและที่ร่วงรับไปแล้วตลอดกาลนานเกินสาธุครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของลุงทำชาแนลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ